สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโมนะจะมาท่องสูตรคูณแม่สามให้ฟังนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ น้องโมนะอยู่อนุบาล3/1แต่ยังอยู่อนุบาลเลย มาดูกันว่าน้องโมนะอยู่อนุบาลจะท่องได้ไหมคะ1 2 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 3 8เป็น3 8เป็น24 3 9เป็น27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ท่องตามน้องโมนาได้เลยนะคะบ๊ายบาย